was $11,265 per day per ship, as against $12,304 per day per ship. So this is the key number which determines the financials, operations of the company. One more key figure is the figure of running cost, or as we call OPEX, operating expenses of the ships. This operating expenses have reduced this year slightly as against that of the previous year. Admin costs and on account of the lower dry docking special survey costs, because we had some younger ships in the fleet. We operated during the last year, that is 2011, approximately 22 ships. On an operating day basis, we operated 21.91 or 22 ships. This is very, very close to what we operated in the previous year. The earnings per share is 69 satang, as against a higher earnings of 1.49 satang, 1.49 baht per share. Gross profit margin remains reasonably healthy at about 56%. There is a reduction on account of the lower time charter equivalent earnings, that is the TC rate as we call it. And the net profit margin therefore has also reduced to 21%. ค่ะในรายได้รวมกำไรขั้นต้นของ2ปีเปรียบเทียบกันในปี2553แล้วก็ปีที่แล้ว2554นะคะอันนี้ท่านก็ได้ให้มาดูที่รายได้จากการเดินเรือที่เราจะพูดว่าเป็นต่อวันต่อหลังนะคะที่เรียกว่าทางชาร์เตอร์ตรงนี้รายได้การเดินเรือต่อลำต่อวันในปี2554ที่ประมาณ 11,265 เหรียญต่อลำต่อวันแล้วก็ตัวเลขตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินเรือในปีที่ผ่านมา2554ก็คือจะอยู่ที่ 4,613 เหรียญเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านั้นที่ 4,725 ซึ่งลดลงเนี่ยก็เนื่องจากในตัวของค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเรือเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าเรือเรามีอายุน้อยลงเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมแซมเยอะนั้นก็จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายตัวนี้โดยที่จำนวนวันเดินเรือในปีที่ผ่านมาก็คือประมาณ22จะมีเรือประมาณ22ลำที่เดินเรือหารายได้ทั้งปีทั้งตัวเลขในปี2553แล้วก็2554เนี่ยจะใกล้เคียงกันก็คือประมาณ22ลำค่ะเดี๋ยวผมมี2 เรื่องนะเรื่องแรกเลยเอาเรื่องสำคัญก่อนตอนนี้ท่านควรหาพนักงานเดินไมล์100 ขึ้นกันผมนั่งอยู่ด้านโน้นต้องมาลองไมล์อยู่ด้านนี้แล้วเรื่องที่2ที่ปฏิบัติได้ท่านประธานไม่ได้ปรับคือกรรมการสละเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นในห้องประชุมเป็นกรรมการนับคะแนนก่อนอื่นต้องขอบคุณธรรมเนียมจุลมณีโชคที่พูดเรื่อง 4G AGM เช็คลิสต์ที่วันนี้สมาคมไม่ได้ส่งผลเข้ามาผมกราบเรียนฮะผมเห็นด้วยคุณธรรมเนียมจุลมณีโชคและขอบคุณท่านที่ดูแลเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญการมี 4G ที่ดีในวิธีการคิดวัตถุพันธ์ระบบบอกถึงการบริหารงานในอนาคตผมคงต้องขอบคุณคุณธรรมเนียมจุลมณีโชคเรื่องสำคัญของวันนี้ที่ขึ้นมาถามแล้วขออนุญาตแซงคิวนิดนึงตัดบทนิดนึงก็คือการพูดและแปลเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเวลาและยาวมากถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะให้ทางท่านประธานสรุปแล้วให้คนอ่านให้ฟังผมมีคำถามนิดเดียวในรายงานการรับทราบผลการดำเนินงานเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เรากำลังจะเผชิญอยู่ในกำลังจุดที่ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับค่าเทกองเรือเนี่ยเราจะมีผลการแก้ไขอย่างไรบ้างแล้วเรื่องที่2ที่
ที่เป็นสาระสำคัญที่เรากำลังห่วงเรื่องการส่งมอบเรือที่เป็นภาระมากขึ้นนะครับ เรื่องเหล่านี้ที่ผู้ถือหุ้นคนไทยที่ถือหุ้นของบริษัทอยู่อยากรับทราบรับรู้ ถ้ารายงานมาชั่วโมงหนึ่งแล้วตอบคำถาม10 นาที เราไม่ได้บอกโจทย์ของการจะแก้ไขปัญหาจะทำให้ผู้ถือหุ้นลงทุนต่อหรือไม่นะครับผมฝาก2 ประเด็นใหญ่ที่ท่านทำได้และไม่ทำช่วยทำนะครับ แล้วเรื่องที่คุณทำเรื่องยูริโชเสนอนั้นเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นพึงปฏิบัติและนำเสนอก็ขอบคุณครับท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะ I think maybe you should look at what's happening with the rest of the companies that are in the same sector, where you will see that they don't have a decline in net profit, they have a huge loss. Our company simply had a decline in net profit, and you should be very happy that we managed the situation quite well. If it's a question of why our profits have come down, you must compare it also with the rest of the industry to make a judgment that is this something which was out of good management or it was that we were very bad managers. And if you look at the competition, you will see that they have made real big losses whilst we have made a smaller profit. So I hope that explains and answers your question. ครับก็พอดีคุณสมขออนุญาตนะขอแปลสั้นๆสรุปสั้นๆนะฮะขออนุญาตครับคือขอสรุปแล้วกันนะฮะว่าวิธีการที่เราจะดูแลธุรกิจในช่วงที่เรทที่ตกลงมานะฮะแล้วก็จำนวนเรือที่หรือว่าทางในแง่ของสปายของเรือเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยนะฮะสิ่งแรกที่คุณผลิตที่ได้เห็นก็คือว่าลองเทียบกับคู่แข่งของเราในตลาดนะครับว่าผลประกอบของเราหรือการดำเนินงานธุรกิจของเราเนี่ยนะฮะดีหรือไม่ดียังไงนะครับในช่วงที่มีความลำบากเนี่ยเราจะมีผลกำไรนะฮะแต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งของเราหลายๆเนี่ยนะฮะอยู่ในช่วงค่อนข้างจะลำบากเพราะขาดทุนเราสามารถที่จะทำกำไรได้เนี่ยนะต้องมีหลายเหตุผลนะสิ่งแรกที่ท่านสามารถจะเห็นได้จากตารางที่ตกที่แสดงอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างเดียวนะฮะก็คืออย่างเมื่อปีที่แล้วนะฮะค่าใช้จ่ายต่อลำเนี่ยนะฮะต่อวันเนี่ยเรามีถึง 4,725 เหรียญแต่เราสามารถดึงลงมาได้ในปีที่แล้วเนี่ยนะ4,613 เหรียญนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับเชิญนะเชิญคุณนิดครับ Difficult to read on your screen presentation. We need that screen to be here, and this be here, make it enlargeable. No need to have two screens together over there, because anyhow you can read anyhow too far. เห็นนะครับก็ฝากไว้สำหรับคราวหน้าต่อไป ก็คิดว่าหากจะทำอะไรให้เป็นตัวใหญ่ได้ก็น่าเป็นสิ่งดีเพราะว่าผมไม่เชื่อใครตรงนี้อ่านออกนะครับอ่านไม่ออกหรอกครับ next time have to prepare for a better presentation on this AGM meeting next year เอาสั้นๆง่ายเดี๋ยวก็ถึงวาระเรื่องอื่นแต่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าคิดว่าถ้าไฮไลท์ได้สรุปได้มองทำเป็นกราฟได้เนี่ยมันมองดีกว่าเป็นตัวเลขนะ Graph presentation is very good for training in the future. Okay? Thank you. ครับขอบคุณนะ As suggested, I will make it very short. This shows the financial position of the company as at the end of the previous year compared to the year before. The key numbers once again are total assets have increased from $662 million
to 722 million. As against that, our liabilities have also increased because our assets are funded from new loans. They have increased from 177 million to 237 million dollars. So while the assets have increased by about 60 odd million, the liabilities have also increased by a similar number. Shareholders' equity remains the same of about $484 million in baht terms. Per share basis, there is a slight increase from 14 baht 6 atam to 14.77 baht per share. This is the book value per share in Thai baht terms. Number of ships, before that, our total liabilities to equity ratio remains very healthy at 0.49. This ratio will increase as we go forward when we add more ships into our fleet through additional loans from our existing credit facilities. Number of ships as at the end of the year, as I said, have increased. We had 21 ships in the year 2010, as at the end of year 2010, and as at the end of the year 2011, now we have 25. We hope to increase this number to something in excess of 50 ships as we go forward in the next 2 or 2.5 years through deliveries of the ships which we have ordered and also through opportunistic acquisitions of second-hand or new ships from the market. ค่ะเดี๋ยว คุณจงผมขออนุญาตเพื่อให้สั้นนะฮะผมขออนุญาตสรุปนี้แล้วกันนะในฐานะที่เป็นอดีตนักการเงินนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้ถ้าสมมติว่าไปดูหลายๆตัวเลขแล้วเดี๋ยวจะยุ่งนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบผมว่ามันแสดงอะไรให้เห็นหมดนะฮะผมขอสรุปนี้แล้วกันนะฮะเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือว่าฐานะการเงินของเราเนี่ยถ้าวิเคราะห์กันตามนายธนาคารดูกันแล้วเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับตัวอย่างเช่นในแง่ของ debt equity ratio นะฮะของเราอยู่ที่ 4.9 นะฮะเริ่มจากปีที่แล้วที่อยู่ที่ 0.37 นะครับบริษัททั่วไปเนี่ยนะฮะก็ถือว่าถ้าอยู่ที่1 ต่อ 1นี่ก็แข็งแรงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ยังไม่ถึง0.5% นะฮะตัวที่มันอยู่ที่ 0.5 ต่อ 1นะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากตัวเลขที่2ที่อยากจะให้เข้าใจก็คือว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการขยายทรัพย์สินนะฮะก็คือเราพยายามปรับปรุงอายุของเรือของเรานะฮะให้ต่ำลงในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะขยายจำนวนเรือของเราอยู่นะฮะทีนี้ถ้าขยายแล้วเนี่ยนะฮะถ้ากำลังการเงินของเรายังไม่แข็งพอเนี่ยนะฮะมันก็จะส่งให้เรามีความลำบากนะฮะนี่ดูตัวเลขทั่วไปเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมยกตัวอย่าง debt equity ratio เนี่ยนะฮะก็หมายความว่าเรายังสามารถที่จะกู้เงินเข้ามาอีกได้มากพอสมควรนะฮะเพื่อที่จะขยายกองเรือของเรานะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่2ที่ผมอยากที่จะชี้แจงนะครับนะฮะก็มี2ประเด็นหลักๆนะฮะก็คือครับขอบคุณครับจีนเนี่ยมีพูดกันบ่อยเรื่องhard landing มันจะมีผลต่อเราอย่างไรแล้วคู่แข่งจริงๆของ PSL เนี่ยเราแข่งบนเวทีโลกหรือว่าต้องดูที่ภูมิภาคเขาถามก็คือว่าถ้าจีนแดงเกิดก็ใช้คำว่า hard landing เนี่ยฮะในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยเกิดมันตกต่ำว่าอย่างแรงเนี่ยนะจะมีผลอะไรหรือเปล่านะฮะอันที่2ก็คือว่าการแข่งขันคือ PSL เนี่ยมีคู่แข่งยังไงบ้างนะฮะเราแข่งกันยังไงบ้าง If there is a hard landing in China,
then I guess everybody in this room is going to be affected, not just as shareholders of Precious Shipping, but as Thai people, because China is today the second largest economy in the world. So if they slow down, it's going to hurt everyone, not just shipping, but every business. Oh, it's huge. That's why I showed China, because China is a very important part of the dry bulk market. So the dry bulk market, of course, will face a terrible time if China has a hard landing. But so far, all the data that has come out shows that even if the Chinese government says 7.5% for GDP growth, the consensus in the market in terms of different analysts shows that it's likely going to be as high as 8.5%. So they're not talking about any real hard landing. But if there is one, yes, it's a very big problem. Competition, very few companies are pure dry bulk companies. If you look at, say, for example, another company that is listed in the Thai market, they are not only in shipping, but they are also in energy, also in fertilizer, also in different other businesses. So you can't really compare easily. Very difficult to compare. Very few companies are pure dry bulk companies like ourselves. So very, very difficult. I would say that there is one company in Hong Kong called Pacific Basin. You can compare them with us. For example, our shareholder friend who asked us why did we have such a drop in profit. If you look at Pacific Basin as an example, last year they had a profit of more than $107 million for the company, and this year they were down to $37 million, just $14 million more than us. But they have something like 200 ships. So you can see that how our competitors are getting affected and how their profits are falling. At least Pacific Basin made a profit. Many others did not even make a profit. So competition is very difficult to, there's nobody like us in that sense, very similar. ขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับสำหรับเรื่องของประเทศจีนนะครับคือถ้าสมมติว่ามีการที่จะใช้คำว่า hard landing เนี่ยนะผลกระทบในด้านลบเนี่ยมันจะค่อนข้างจะรุนแรงมากนะไม่ใช่เฉพาะในแง่ของธุรกิจของบริษัทเองในแง่ของชิปปิ้งนั่นเองนะครับแต่ว่าทั่วโลกนะจะโดนกระทบไปเลยหมดนะแต่ข่าวที่ดีคือว่าถึงแม้ว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยจะมีจุดเป้าหมายที่จะพยายามที่จะให้เศรษฐกิจมันขยายตัวช้าลงนะฮะก็มีหลายท่านคิดว่าเศรษฐกิจของจีนแดงนี่ควรจะโตขึ้นประมาณ 75% กว่าปีนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากทีเดียวที่คิดว่าจริงแล้วเนี่ยทางเศรษฐกิจของจีนควรจะโตถึงประมาณ 8.5% นะครับสำหรับการแข่งขันนะฮะคุณกฤษบอกว่ามันยากที่จะเปรียบเทียบเรากับผู้แข่งอื่นโดยเฉพาะผู้แข่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าผู้แข่งของเราในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะทำธุรกิจอื่นๆประกอบไปด้วยนะฮะก็จะมีเราเท่านั้นเองที่ประกอบธุรกิจการเดินเรือที่อยู่ในชื่อเขาจะรายเบลเท่านั้นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้แข่งที่เราสามารถจะเทียบได้ที่หนึ่งมีบริษัทหนึ่งในฮ่องกงนะฮะก็จะว่าที่ Pacific Basin ที่ Pacific Basin นะครับปีที่แล้วมีกำไร178 ล้านเหรียญนะครับปีนี้ตกมาเหลือ107 ล้านบาทเหรียญนะฮะปีนี้เมื่อ2 ปีที่แล้ว107 ล้านเหรียญปีที่แล้วมาตกมาเหลือ37 ล้านเหรียญนะฮะแต่บริษัทนั้นมีกองเรือถึงประมาณ200 ลำนะฮะซึ่งมีมากกว่าเราเยอะมากนะครับก็ขอสรุปแค่นี้ครับเกินนะบุญเกษตรวัฒนพฤกษ์นะครับผู้รับมอบสัญชาตินะครับ I would like to ask the management team a few questions about Precious Shipping. First of all, it's about scrapping.
I believe it is at a high of about 33 million deadweight tons in the past year. How does this compare to the available scrapping capability or capacity in the world? Secondly is my question about second-hand purchases. I believe they are opportunistic in nature, but I would like to know how many ships you look at roughly before making a single purchase. Thirdly is a question about the financial covenants. I believe that we have a financial covenant of funded debt to EBITDA of 5 times. While our debt equity is low, I believe that our funded debt to EBITDA might be at around the 5 times level. And how would this affect how aggressive we can be with the purchasing of our fleet rejuvenation plan given the current low TC rates in the market? Next is a question about slippage. I would like some clarification in the sense that, okay, slippage is about ships being not delivered, but are they mostly like in the case of ABG where ships are simply delayed perhaps to the next year, or are they cancelled altogether due to financial distress at banks or shipyards and so forth? Next is a question about the BDI in 2007 and 2008, which were at a high. Even post after 2014, do you expect the levels in 2007 and 2008 to be one-off levels and not to be seen again, or will we see them maybe in another bull run? And lastly is a question about management's view of the next 1 to 2 years. I understand that the TC rate will be low, however, it will be probably be higher than the company's operating expense of about $4,000. But and the company has financial strength. But how does the company view operating under these circumstances in the near future? Kun Prasad, you asked the most intelligent questions ever that management has to get from the floor of an AGM. Thank you very much. First question on scrapping. That yes, we scrapped last year 33.3 million deadweight tons, and can the world capacity of scrapping increase this number? The short answer is yes, because China, a lot of the shipyards in China are converting to green recycling. That is, they are not scrapping ships in the traditional way, which is done in the Indian subcontinent, where you beach the ship and you pull the ship up the beach and then you cut it bit by bit. It's very dangerous, it's very polluting, and it's not safe at all. But in China, what they do is they sail the ship into the dry dock and then they cut it in the dry dock with the help of big cranes and big cutting equipment. So first of all, the speed of demolition is much higher. คำถามแรกนะครับในเรื่องของการสครับปิ้งคือการภาษาไทยเรียกอะไรนะคุณสมภาษาสครับปิ้งเนี่ยปลดระวางเรือค่ะปลดระวางแล้วก็เอาไปขายเป็นเศษเหล็กเลยนะฮะก็ถามว่ามันจะมี capacity หรือมีที่จะทำเป็นยังไงบ้างนะฮะคุณผลิตก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนการสครับปิ้งคงจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งทางจีนแดงเนี่ยซึ่งมีอู่ต่อเรือจำนวนมากนะฮะบางอู่ต่อเรือเนี่ยกำลังเปลี่ยนสภาพจากการต่อเรือให้เป็นอู่ปลดระวางเรือนะฮะการปลดระวางเรือแล้วก็ทั้งนี้ฮะขายเศษเหล็กเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะทำกันที่ในเขาเรียกอินเดียซับคอนติเนนต์คือทางอินเดียปากีสถานเลยนะฮะวิธีการทำของเขาคือว่าเขาเอาเรือเนี่ยนะฮะขึ้นไปบนหาดทรายนะฮะแล้วก็ค่อยตัดนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วก็ค่อนข้างที่จะสกปรกมากนะฮะในเดียวกันจีนแดงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทางอู่ต่อเรือของเขาเนี่ยนะโดยที่เอาเรือที่กำลังจะปลดระวางเนี่ยเอาเข้าไปในก็เรียกในช่องที่เขาสร้างเรือเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆในช่องนั่นเลย
ซึ่งมันสะอาดกว่าเยอะนะฮะสะอาดกว่ามากแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับคุณผลิตบอกว่าปลอดภัยเกือบจะ100%นะฮะเพราะฉะนั้นในถ้าจะมองในแง่นั้นแล้วก็คือว่า capacity ในเรื่องของการทำก๊าซเรือนเนี่ยมันก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ On the second question, on an average, we say like today, I have 80 ships proposed to me, 80 ships being proposed to me for sale and purchase. And I think I will be lucky if I can buy 8 of them. But there's a lot of ships being proposed every day. So the ratio is, I would say 10% of what is proposed is what you can buy. ครับก็สำหรับการซื้อเรือที่ใช้แล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะมีเรือที่สามารถที่จะซื้อได้เนี่ยนะฮะประมาณ80 ลำนะฮะแต่เราคิดว่าถ้าจะซื้อได้จริงๆเนี่ยเราได้ไม่เกิน2 ลำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเรือที่เราต้องการที่จะได้เรือที่ท่านสภาพดีมากๆนะหรือว่าเป็นเรื่องของราคานะฮะก็หลักๆก็มีสองอย่างเลยนะโทษนะไม่ใช่2ครับประมาณ8 ลำประมาณ 10%นะฮะจาก80เนี่ยเราสามารถจะซื้อได้ไม่เกิน8 ลำนะครับ Your third question on covenants. In terms of debt equity ratio, no problems. I don't think we will breach that. In terms of debt to EBITDA ratio, yes, that could become a problem depending on how the earnings work out in 2014, not in 2013. I think that this year will still be okay. So that is and I'll get Khushru to give you more details on this. But I think for debt equity ratio, no issues. Debt to EBITDA, there's a slight thing, but we will work. The method of computation of the funded debt to EBITDA covenant is that in this funded debt, the debt which is taken for ships which are not yet delivered, that is the pre-delivery debt, is not included. So over here, you are obviously concerned at the higher level of debt compared to the EBITDA levels, but you must bear in mind that the ratio does not include debt for which ships are not yet delivered. So that will make it reasonable enough. So we should be able to comply with this particular ratio. The other thing I must say from Gurprasad is that more or less every, and I mean it, every shipping company is in breach of covenants and they are getting waivers from their banks. So for us, not being in breach is already a very big difference compared to anyone else. ที่ผมตอบไปเนี่ยเพราะว่าในแง่ของแบงค์เกอร์จะได้ตอบได้ง่ายขึ้นนิดนึงนะก็คือมันมี2 ประเด็นที่ผมถามบอกว่าคือว่าถ้าสมมติว่ามีการเพิ่มหนี้สินเนื่องจากว่าในการขยายกองเรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะสัญญาที่เราทำกับทางแบงค์เกอร์ของเราเนี่ยนะฮะในเรื่องของพวกเวโจอะไรต่างๆนี่มันอาจจะมีการผิดไปหรือเปล่านะฮะมีการผิดสัญญาหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ผิดแน่นอนทั้งที่ในผมคิดว่าคำถามที่เกิดขึ้นก็เพราะเนื่องจากว่ามันมีหลายบริษัทที่มีปัญหาทางด้านนี้นะพอขยายกองเรือไปแล้วเนี่ยมันจะพวกไปแนนเจอร์เวโจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามที่สัญญากับทางแบงก์ไว้นะครับอันนี้เราก็ยืนยันได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะส่วนคำถามที่สองหรือว่ามันเป็นตัวที่2ของคำตอบก็คือว่าในแง่ของเป็นแนนเจอร์เวโจความสามารถในการที่จะชำระหนี้นะก็คือตัว debt equity ratio กับทางด้านdebt กับ EBITDA นะฮะdebt equity ของเราไม่มีปัญหาแน่นอนอย่างที่ผมเคยได้เรียนไปแล้วตั้งต้นนะฮะแต่ตัว debt EBITDA คือว่าเงินรายได้ของเราที่เข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปจ่ายพอจะมีพอที่จะไปจ่ายที่ดินได้หรือเปล่านะฮะพอดีคุณผู้ชูเราให้คำตอบเป็นอย่างตรงที่ว่าในการคำนวณตัวเซ็ตของเราเนี่ยเราไม่ได้คำนวณ
รวมถึงเรือที่ยังไม่ตกยังไม่ก็เลยยังไม่ดีลิเวอร์เข้ามาให้เรานะเพราะฉะนั้นถ้ามองอีกด้านคือว่าความสามารถในการชำระหนี้ของเราเนี่ยนะเมื่อเราได้เรือมาปั๊บเนี่ยเรือมันก็จะเจเนเรตอินคัมทันทีนะแล้วเจเนเรตอินคัมปั๊บเนี่ยตัวเรโชมันก็จะไม่ทำให้ตัวความสามารถที่จะวิดาของเราเนี่ยมันต่ำไปมันก็จะสูงขึ้นมาคือเด็กก็สูงตัววิดาก็สูงขึ้นมาพร้อมกันโอเคนะเข้าใจนะแล้วก็มันก็อยู่ในมันก็ยังอยู่ในสัญญาอยู่ในตราที่เราให้สัญญาไว้กับแบงก์นะครับพอดีมีในแบงก์นั่งอยู่ที่คนนะที่ผมอธิบายไปถูกต้องนะเพราะว่าเราเพิ่งเจอสัญญากับExim Bankแล้วที่Exim Bankนั่งอยู่นั่นเดี๋ยวก็ผมมีผู้คุมอยู่ถูกต้องนะฮะที่เรานั่นต้องครับเชิญท่านเมื่อกี้มีใครสงสัยถามเชิญพี่ครับ Can we finish answering all the questions first, please, from one person? Then we can take questions from the next, if you don't mind. So coming to question number 4, slippage. If the shipyard is in financial difficulties, then it can become a cancellation, a real cancellation where the ship will never be built. If the shipyard is in strong condition, then they will continue to build and somebody else will become the owner of that ship. Yes, so supply will not be necessarily affected. It will still increase. But what we have seen in South Korea, for example, more than 12 shipyards have closed down. So all their forward orders will be cancelled, real cancellations. But nobody gives us the accurate data on this. So this is the one issue. That's why we call it slippage, because we really don't know if it's a cancellation or not. ครับในเรื่องของจำนวนเรือที่จะมุ่งสู่ในการสั่งต่อเนี่ยนะเนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของเทรดราคาตกต่ำออกมาเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้มีการยกเลิกคำสั่งต่อเรือนะในกรณีที่อู่ต่อเรือเนี่ยมีกำลังมีสถานการณ์เงินดีนะไอ้การยกเลิกโดยเจ้าของเรือเนี่ยนะมันก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าทางอู่ต่อเรือก็สามารถที่หาผู้ซื้อต่อไปได้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่ามันมีอู่ต่อเรือที่เจ๊งไปด้วยนะฮะอย่างที่ตัวอย่างที่บอกมาคืออย่างในเกาหลีเนี่ยนะมีอู่ต่อเรือไม่ต่ำกว่า12แห่งที่ถูกปิดไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกำลังในการที่จะต่อเรือใหม่เนี่ยนะมันก็ถดถอยลงไปด้วยครับ Coming to your fifth question, will we see average BPI like 2007 and 8? Yes, it can happen. Probability is low. ตอนนี้ผมเป็นที่รู้กันเพราะว่าเรานี่เราพูดมาถึงแล้วนะ BPI เนี่ยในช่วงอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อไปแต่ว่าก็คงจะมีโอกาสที่จะขึ้นมาได้ผมไม่มีใครสามารถที่จะไปบอกได้ตอนนี้นะครับมันมีได้ทั้งคือมันขึ้นอยู่ว่ามันจะไปลงไปนานขนาดไหนแค่นั้นเองในที่สุดคงขึ้นมาแน่นอนนะครับคงจะต้องดูต่อไปครับ Coming to your last question on the OPEX versus the earnings per day per ship. At the last SET Opportunity Day, we made two predictions. We said that our earnings per day per ship for this year will be down to $7,150 per day per ship, and we expect that our cost of running the same ships will be down to about $4,400. So if you look at that gap, there is about $1 million of surplus, more than $1 million of surplus per ship per year from the difference between the operating expense and the cash flow generated from the earnings. So I think that answers your question. ครับพอดีผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้นะแต่ว่าไว้ต้องฟังคือว่าผลต่างระหว่างรายจ่ายนะฮะต่อเรือต่อลำของเราเนี่ยกับรายได้
ต่อเรือต่อลำของเราเนี่ยนะฮะเราคิดว่าเรายังสามารถที่จะให้มีแกะนะฮะให้มีช่องแต่ความแตกต่างเนี่ยกว้างพอที่จะทำให้เราสามารถจะอยู่ได้อย่างค่อนข้างที่จะไม่เสียหายมากกันนะครับจะกำไรมากน้อยอะไรขนาดไหนหรือว่าจะขาดทุนบ้างเล็กน้อยก็รับอะไรนี้นะครับก็คงจะไม่เป็นปัญหาในอนาคตใกล้ๆนี้ครับมันยังมีแกะนี่กว้างพอที่จะดูแลได้นะครับครับเชิญครับท่านประธาน ท่านกรรมการ ท่านผู้บริหารและพนักงานวิเชียรชิปปิ้งนะครับกับผมนายชัดชัยคุณงามผู้ถือหุ้นนะครับ อยากจะเรียนถามท่านประธานว่าเนื่องจากผมไม่ต้องการขัดจังหวะการนำเสนอ presentation ของท่าน อยากจะเรียนถามว่า presentation ของท่านจบหรือยังเพราะผมได้โน้ตไว้แล้วถ้าจบแล้วผมจะไม่ขัดจังหวะผมจะขอถามทีเดียวเลยถ้ายังไม่จบท่านกรุณาพรีเซนต์ต่อไปเราขออนุญาตที่จะถามครั้งเดียวเลยครับผมโน้ตเลยแล้วครับครับผมก็นั่งรอก่อนแล้วกันครับข้างหลังเมื่อกี้มีท่านผู้ถือหุ้นต้องการถามเชิญครับได้ยินนะฮะผมที่พิชัยเจริญพรนะผู้ถือหุ้นรายย่อยมาด้วยตัวเองนะฮะสืบเรื่องคำถามเมื่อกี้นิดนึงที่ท่านกรรมการผู้จัดการได้บอกว่ามีบริษัทปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทเสนอขายเรือให้ท่านจำนวนมากนะฮะเพราะว่าระบบเรือมันสู้ราคาต้นทุนไม่ได้เนี่ยพอดีเห็นจากรายงานการประชุมรายงานประจำปีบอกว่าท่านสมัย 2007-2008 ประมาณนั้นนะฮะได้สั่งเรือไว้มีคอนแทคสั่งเรือไว้แล้วจะส่งมอบประมาณ 2012-13 เนี่ยนะฮะไม่ทราบว่าถ้าท่านเทียบสเปคเดียวกันแล้วก็ราคาในวันที่ท่านทำคอนแทคในวันนั้นสัญญาวันนั้นเนี่ยกับราคาในวันนี้ที่ท่านสามารถซื้อได้ในมือ2หรือมือ1ที่เขาหลุดนะฮะมีการด้อยค่าลงมากน้อยเพียงใดนะฮะนั่นคำถามที่1นะครับคำถามที่2เนี่ยสืบเนื่องจากท่านกำลังจะขยายกองเรือซึ่งมันมีจุดตรงนี้ฮะว่าเวลาข้อดีของการขยายกองเรือคือว่าเวลาBDI ค่าระวังเรือสูงเนี่ยท่านสามารถที่จะเทคโปรฟิตหรือได้กำไรมากๆในทางเดียวกันแต่จุดสำคัญที่เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันอยู่ตรงนี้ครับว่า1ท่านการที่ได้มาด้วยเรือเนี่ยราคาท่านถูกกว่าคนอื่นหรือเปล่า2อายุซึ่งมันจะเป็นอายุของกองเรือซึ่งสัมพันธ์กับ operating cost ครับทีนี้เห็นจากสังเกตมาจากเวลาเราดูเขาวิเคราะห์ตลาดเรือเนี่ยเข้าใจว่าเรือใหม่เขาจะเข้ามาเยอะนะฮะช่วงนี้มหาศาลแปลว่าถ้าหลังจากที่เขาปลดระวางทำเรือเป็นเศษเหล็กหมดแล้วเนี่ยใน2 ปีข้างหน้าเนี่ยปริมาณเรือจำนวนมากจะอายุน้อยเป็นเรือเด็กนะฮะเพราะคู่แข่งถ้าเขาทำเหมือนท่านในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังได้เรือเด็กทำให้ operating cost เขาต่ำนะท่านเห็นความเสี่ยงและมองปัญหาซีเนเรโอนี้ยังไงและเตรียมการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับขอบคุณครับ2 คำถามนะฮะเรื่องด้อย